เขาช้าไงได้แค่10 ตัวเดี๋ยวไม่ฮอต350นี่ได้หลายเนาะตัวนี้0182Thank you. พี่เบิ้ลไงเรื่องไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ไม่ต้องโม้เป๊ะๆที่นี่ไม่ได้เอาออกเลยเอาลงมาดูอย่างนี้ใช่ฮะครับ ขึ้นหลังจากที่ประชุมพักเสร็จนะครับคุณธนัทออกมาตอบด้วยกันว่าสรุปแล้วทางด้านของเรา
เรางดออกเสียงเป็นมติเอกในที่ประชุมเนี่ยมีการถกเถียงถึงมติกันหรือไม่คุณธรรมนัสบอกว่าไม่มีผัดนี้ ไม่หั่นเลยไหมเป็นการหั่นซะ มะขามหั่นมะขามคู เอาอะไรดีคะโลแกงชอยวิไรซ์มีแต่หน่อไม้อย่างเดียวเลยเหรอ ใช่ค่ะไม่ได้ใส่อะไร ที่หลังบอกราดข้าวเลย โต๊ะ มันดีเนาะ ถามร้านที่ขายแบบนี้แล้วร้านตรงข้ามนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวโดนล้มเอาอะไรเพิ่มไหมล่ะ ไอ้โต๊ะ โต๊ะหนึ่งหมูด้วยดูกรอบดูกรอบเดี๋ยวพอบอกไม่รู้ไหน
รับอะไรไหมคะเอาไปก็ช้าก็เหมือนอันนี้เลยไปท่ามันจะกูเว้ยได้เหรออีก็จะพูดสั่งให้ใจอยู่ก็เราก็จะทำเนี่ยทำเพื่อนก็สั่งให้ใจอยู่มาดูไหนกันเนี่ยเป็นร้องคาราโอเกะด้วยจอดโต๊ะอะไรเสร็จแล้วก็ไปแล้วก็อยู่เนี่ย